ครับสวัสดีครับผมวิเชียรสัตตธารานะครับอยู่ที่1 หมู่ 4ตำบลเมืองลิงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ทำงานด้านเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็เดิมก็เริ่มต้นมาจากซิปนะครับกองทุนเพื่อสังคมนะครับที่นำเข้าสู่เรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตและก็เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติแล้วต่อมาก็ได้ทำงานกับเรื่องเครือข่ายของอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุรินทร์นะครับก็มีโอกาสได้เอ่อแสดงผลงานที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี2537จนถึงปัจจุบันนะครับก็มีแรงบันดาลใจหลายๆอย่างแล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์หลายๆเรื่องที่เราคิดว่าเราไม่ได้ต้องการทำเพื่อจะโชว์ใครแต่ว่าทำเพื่อทำให้เราอ่ามีโอกาสในเมื่อเรามีโอกาสแล้วเราสามารถทำได้เราก็เลยไม่ปล่อยโอกาสนั้นไว้นะครับเราก็ทำตั้งแต่เริ่มที่อ่ารัฐบาลภาครัฐได้เปิดโอกาสให้เรามีโอกาสมาร่วมในการปลูกป่านะครับป่าผืนนี้เป็นป่าผืนที่2นะครับที่ปลูกขึ้นมาแล้วก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่มาพบเห็นได้นะครับครับ เรื่องการปลูกป่านี่มันมีแรงบันดาลใจตั้งแต่เป็นเด็กแล้วสมัยแต่ก่อนนี่พ่อจะพาไปรับซื้อของป่าซื้อปอซื้อถั่วซื้อเอ่อที่เป็นของป่านะครับที่เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์จากการทำนี้ซึ่งมันต้องผ่านป่าละเมาะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะครับแต่ต่อมาพอเราโตขึ้นเรากลับไปเรียนหนังสือพอย้อนกลับมาดูอีกทีอ้าวป่าในพื้นที่มันเริ่มหายไปอย่างน่าใจหายเลยแล้วคิดว่าเอ๊ะตอนนี้เราจะมาเพิ่มพื้นที่ป่าได้อย่างไรนะครับก็คิดอยู่นะครับเพราะว่าการที่จะมาเพิ่มพื้นที่ป่าในสมัยนั้นนี่ไม่มีใครคิดเลยเพราะว่าไม้ที่เขาได้นี่ส่วนใหญ่เป็นไม้ธรรมชาติเรื่องที่จะคิดมาปลูกป่าแล้วก็มาใช้ไม้จากการไม้ปลูกนี่ถ้าใครคิดตอนนั้นเขามองว่าเหมือนกับคนบ้าทำไมจะต้องมาปลูกป่าในเมื่อป่ามันไม่สามารถปลูกได้ดอกนะครับเขาเห็นแต่ต้นไม้ใหญ่ๆอายุเป็น100 ปีเมื่อไหร่มันจะได้ตัดเมื่อไหร่มันจะได้ใช้เขาไม่ได้คิดว่าไม้ที่สามารถใช้ได้เร็วมันก็มีนะครับโอกาสที่ลงมือทันทีทันใดก็คือก่อนหน้านั้นรัฐบาลจะมองว่าประชาชนนี่ไม่สามารถปลูกป่าได้นะครับการปลูกป่านี่เป็นหน้าที่ของรัฐอย่างเดียวนะครับแล้วปลูกในที่ป่าสงวนปลูกในที่อุทยานปลูกในที่อ่าเขาเรียกว่าลุ่มน้ำหรือในที่อนุรักษ์ของรัฐบาลเท่านั้น พศ2535มีกฎหมายสวนป่าเกิดขึ้น เปิดให้ประชาชนสามารถปลูกป่าในที่เอกสารสิทธิ์ของตัวเองได้นะครับพอปี37ไม่ลังเลเลยมีพื้นที่แปลงหนึ่งนะครับของเหมือนที่บ้านคุณอินนะครับช่วงนั้นไม้สักกำลังบูมก็เลยนำไม้สักที่เป็นไม้จากภาคเหนือมาปลูกในภาคอีสานนะครับก็ลงปลูกแปลงนั้น20อ่ามันเป็น2แปลงนะแปลงหนึ่ง18ไร่อีกแปลงหนึ่งเป็น12ไร่นะครับเป็นที่ของน้องชายด้วยแปลงหนึ่งปรากฏว่าปลูกไปแล้ว ผลปรากฏว่าไม้สักนี่มันโตดีมากนะครับโตในพื้นที่ที่เราปลูกเนี่ยมันก็มีแรงบันดาลใจว่าไม้มันปลูกได้นะมันปลูกได้ไม่ใช่ว่าเราต้องการเพื่อที่จะปลูกไว้ขายแต่เรามองว่ามันจะทำให้ที่เราคิดไว้ว่าป่ามันปลูกได้นะเราก็เลยทยอยปลูกมาเรื่อยๆปี40เราได้ที่แปลงนี้มาซึ่งเป็นที่ที่ซื้อมาจากเกษตรกรที่เขาปลูกปอมาเป็นระยะเป็นเวลาหลายปีชั่วอายุเขาก็ว่าได้นะครับเขาปลูกปอมาตลอดสุดท้ายปลูกต่อไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันถูกฝนชะตลอดชะจนดินเสื่อมคุณภาพไม่สามารถปลูกอะไรได้เลยเราซึ่งมีอาชีพหนึ่งก็คือเรื่องของการทำฟาร์มสุกรบอกว่าไม่มีปัญหาเรื่องของการเอาปุ๋ยมาเติมก็เลยตกลงซื้อไว้ท่านเชื่อหรือเปล่าว่าปีนั้นที่ดินแปลงนี้เขาขายให้ไร่ละ6,000 บาทนะครับมันปีโฉนด2แปลง28ไร่กับ6ไร่รวมเป็น34ไร่นะครับลงมือปลูกเลยครับปลูกสลับ
กันทุกอย่างทุกชนิด คือยางนาประดู่แดงตะเคียนเอ่อสำโรงสะเดามะข่าโมงปลูกทุกอย่างผสมประสานตรงนี้ เพราะเรามีความคิดว่าเราจะปลูกตัวนี้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่มาพบเจอว่าป่าปลูกได้นะ เพราะเราเห็นแล้วจากแปลงแรกปี37ว่ามันสามารถปลูกได้นะครับ ก็เลยจนถึงปัจจุบันสภาพป่ามันถึงเป็นป่าที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ จนกระทั่งมีคนมาทักเลยว่าโอ้ป่าอย่างนี้ออกโฉนดได้ยังไงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็จะทำถ่ายโฉนดตรงนั้นขึ้นไว้ที่ศาลาเลยนะครับว่าที่ป่าแปลงนี้เราไม่ได้บุกเบิกหรือไม่ได้อะไรเพื่อไปออกโฉนดแต่เป็นโฉนดที่เขาทำกินมาก่อนแล้วเรามาฟื้นฟูมันมีความสุขที่ว่าเราสามารถทำให้เกิดป่าจนกระทั่งคนเข้าใจว่ามันเป็นป่าธรรมชาติได้ถือว่าเป็น Amazing สิ่งหนึ่งของที่มนุษย์สามารถสร้างขึ้นได้โดยเป็นฝีมือของประชาชนไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐนะครับแต่เราได้ประสานงานกับทางป่าไม้ศูนย์ป่าไม้สุรินทร์ได้มาช่วยในการที่จะแนะนำเรื่องของการปลูกตั้งแต่แรกนะครับทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็พยายามให้โอกาสเรามาตลอดนะครับซึ่งตอนนั้นเราเป็นแปลงที่ทำในโครงการไร่ละ3,000ของกรมป่าไม้แล้วเป็นแปลงที่ป่าไม้เอาเป็นแปลงตัวอย่างของจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งทางศูนย์ป่าไม้สุรินทร์ก็จะยกพื้นนี้เพื่อให้เป็นเคสที่ให้มาศึกษาดูงานแล้วเราก็จะศึกษาดูงานได้ตลอดนะครับประกอบกับที่ดินแปลงนี้เป็นพื้นที่ที่ติดกับค่ายลูกเสือเรียกค่ายจิรนนท์ซึ่งแต่ละปีลูกเสือเข้ามาวันละไม่ต่ำกว่า500-600เดือนหนึ่งนี่ตลอดระยะเวลาช่วงเข้าค่ายลูกเสือนี่คนจะเข้ามาสัมผัสตรงนี้ประมาณ10,000 กว่าคนถึง20,000 คนนะครับวิทยากรจะพาลูกเสือเดินทางไกลเข้ามานะครับซึ่งระยะทางไม่ไกลประมาณ3 กิโลเข้ามาเพื่อศึกษาเรื่องของป่าที่คนปลูกไม่ใช่ป่าธรรมชาติไม่ใช่ป่าชุมชนแต่เป็นป่าที่เรียกว่าป่าครอบครัวนะครับที่เป็นป่าครอบครัวเพื่อมาศึกษาว่าต้นไม้มันปลูกได้ปลูกหลายๆต้นมันก็เป็นป่านะครับมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กโดยเฉพาะข้าราชการที่เป็นอาจารย์หลายอาจารย์ที่พาลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาตั้งเป้าไว้เลยว่าเกษียณจะต้องไปปลูกป่าซึ่งหลายคนก็ไปปลูกก่อนจะเกษียณนะครับก็สามารถสร้างป่าหลายๆป่าเข้ามาเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าในพื้นที่ของประชาชนเป็นการต่อจิ๊กซอว์ของภาคประชาชนในการเพิ่มพื้นที่ป่าให้กับประเทศไทยยินดีกับผู้ที่ต้องการที่จะปลูกป่าต้องการที่จะเริ่มการปลูกป่าแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงผมต้องเรียนบอกว่าการปลูกป่าหรือการปลูกต้นไม้มันต้องเป็นสิ่งที่ความต้องการหรือศักยภาพของแต่ละบุคคลที่มีอยู่การที่จะไปบอกรวมๆว่าจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ศักยภาพคนไม่เท่ากันแล้วความพร้อมของพื้นที่ก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นให้ท่านดูแล้วท่านให้เกิดแรงบันดาลใจให้ความรู้มันผุดบังเกิดจากท่านแต่ไม่ใช่ความรู้จากการไปเรียนแบบถ้าท่านเกิดความรู้ที่ผุดบังเกิดจากการที่ท่านไปดูหลายๆที่แล้วมันผุดบังเกิดว่าเราจะไปปรับใช้กับพื้นที่เราอย่างไงเพราะฉะนั้นการที่จะปลูกในยุคนี้นะครับในพื้นที่ที่ไม่กว้างมากแล้วในภาวะเศรษฐกิจที่พยายามที่จะมีรายได้ด้วยนะครับก็ต้องคิดดูว่าสิ่งที่เราจะปลูกศักยภาพเราพื้นที่เรามีคำถามหลายคำถามหลายคนบอกว่าถ้าปลูกป่าแล้วจะกินอะไรนี่คือโจทย์หนึ่งที่หลายคนที่จะเริ่มต้นปลูกก็ตั้งคำถามเพราะฉะนั้นการปลูกป่ามันจะต้องยึดแนวพระราชดำริของในหลวงนะครับว่าปลูกป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่างซึ่งจะต้องผสมผสานเพื่อให้การดำรงชีพของมนุษย์ของคนให้มันเป็นไปตามธรรมชาติที่สุดถ้าท่านมีศักยภาพมากท่านก็ปลูกไปได้เลยนะครับทำระบบน้ำทำพื้นที่ให้พร้อมแต่ถ้าท่านยังมีศักยภาพ
ในระดับที่ท่านมีอยู่ท่านก็ค่อยๆทำนะครับค่อยขยับทีละนิดทีละน้อยมันก็จะทำให้ความสำเร็จของท่านเกิดขึ้นบอกว่าอย่าไปเรียนแบบ แต่ให้เกิดจากความรู้ที่ท่านบังเกิดขึ้นว่าจะทำยังไงศึกษาเรื่องต้นไม้แต่ละชนิดแล้วผลที่เราต้องการในบ้านปลายคืออะไรเพราะว่าต้นไม้การปลูกต้นไม้นี่ปลูกเพื่ออะไรปลูกเพื่อเป็นมรดกปลูกเพื่อเป็นบำนาญปลูกเพื่อเป็นรายได้หรือปลูกเพื่อต้องการให้โลกเย็นมีความรู้ทุกอย่างมันมีพร้อมอยู่แล้วต้องการปลูกเพื่อมีส่วนหนึ่งที่จะลดคาร์บอนให้ประเทศไทยให้โลกเราลดโลกเดือดท่านทำได้เลยนะครับอยู่ที่ศักยภาพท่านนะครับการการปลูกป่านี้ต้องมีการวางแผนนะครับการวางแผนเพราะว่าเราไม่ใช่ปลูกเพื่อที่จะเอ่อเอาอนุรักษ์อย่างเดียวมันต้องมีรายได้เข้ามากับตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นการปลูกมันเป็น3ระยะ4ระยะระยะแรกระยะปลูกเริ่มต้นเนี่ยทำยังไงจะใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดมีแปลงที่ผมทำอยู่นะครับนั่นก็คือปลูกป่าแล้วก็ปลูกหญ้าในแปลงป่าด้วยนะครับเราสามารถที่ตัดหญ้าเพื่อไปเลี้ยงวัวกว่าต้นไม้มันจะโตกว่าหญ้าที่จะถูกปกคลุมด้วยต้นไม้เราก็ใช้ประโยชน์จากหญ้าในการเลี้ยงวัวได้หรือเราจะต้องปลูกผสมผสานกับพวกไผ่พวกไม้ผลพวกอะไรที่มันสามารถเกิดประโยชน์ในระยะแรกได้เพราะเรามองว่าทำอะไรก็แล้วแต่อย่าทำเชิงเดี่ยวถ้าทำเชิงเดี่ยวแล้วมันก็จะไม่เขาเรียกว่าไม่มีความไม่มีความพอเพียงอ่ะก็คือมันจะต้องมีภูมิคุ้มกันว่าการปลูกเชิงเดี่ยวไม่ว่าปลูกป่าหรือปลูกอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีความหลากหลายแล้วก็ทุกระยะมันจะต้องได้ประโยชน์นะครับถ้าระยะกลางเราต้องเลือกไม้ที่สามารถบอนขายได้ด้วยนะครับแทนที่จะตัดสางขยายระยะแล้วขายมีค่าเท่ากับฟืนแล้วก็บอนต้นไม้ที่เป็นชนิดที่ไม้บอนได้ที่เราปลูกสลับไว้แล้วไม้ยืนต้นที่มีค่า20-30 ปีขึ้นไปเราก็เก็บไว้อย่างเช่นพยุงสักยางนาอย่างนี้เราก็จะดำเนินการในช่วงที่ว่าเป็นไม้ยาวอาจจะเป็นไม้มรดกไม้บำนาญในสมัยต่อไปแต่ถ้าเป็นไม้ที่ในระยะที่เราจะต้องได้แล้วก็คือระยะ5 ปี10 ปีเราต้องปลูกไม้ที่สามารถบอนขายได้เป็นรายได้เรานะครับครับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เคยทำเกษตรกรรมมาก่อนนะครับนั่นก็คือการปลูกปอเพราะก่อนหน้านั้นนี่ตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่5เน้นเรื่องของการขยายพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจนั่นก็คือพืชไร่การปลูกปอพื้นที่แถบอีสานป่าประเทศไทยหมดไปในช่วงที่การปลูกปอนี่มากที่สุดนะครับเพราะเขาต้องโค่นไม้ใหญ่ออกหมดเลยแล้วก็ปลูกปอตัดปอเพื่อเป็นไม้เศรษฐกิจที่ทำให้เอ่อ เขามีอยู่มีกินนะครับพื้นที่หลังจากที่ทำปอไปแล้วนะครับช่วงชีวิตที่เขาทำปอนะครับประมาณ20-30 ปีสภาพดินเขาไม่มีปุ๋ยมีอะไรเป็นอย่างนี้เลยนะครับเขาไม่สามารถที่จะปลูกปอได้ต่อไปอีกแล้วก็ประกอบกับปอก็ไม่ใช่เป็นพืชเศรษฐกิจอีกต่อไปนะครับหลังจากที่มีพลาสติกเข้ามาทดแทนนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เลยปลูกไม้อย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับยิ่งกว่าพื้นที่ปลูกไม้ยูคาลิปตัสเพราะว่าตอนนี้พืชที่มาทำลายพื้นที่ดินอีกอันหนึ่งก็คือยูคาลิปตัสนะครับแต่พื้นที่ตรงนี้ผ่านการปลูกปอมาเพราะฉะนั้นหลังจากที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเขาก็พยายามที่จะขายนะครับพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่โฉนดนะครับโฉนดแล้วก็พยายามที่จะขายไม่มีใครซื้อนะครับเพราะเขาไม่คิดว่าจะซื้อทำไมแล้วทำไมเราต้องซื้อเราคิดว่าเรามีศักยภาพพอที่จะทำตามเจตนาความมุ่งหวังที่เราอยากจะให้เกิดป่านะครับเราอยากจะปลูกป่าเราก็เลยซื้อพื้นที่ตรงนี้มานะครับจะเห็นว่าก่อนที่จะทำนี้เราก็ศึกษาการปลูกป่าว่า
มันจะต้องทำยังไงนะครับ พื้นที่เราปลูกนี่จะเห็นเลยเราพอดีราชการรัฐบาลเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปลูกป่านั่นคือกฎหมายสวนป่าจึงไม่ลังเลที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ของศูนย์ป่าไม้สุรินทร์ก็เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับจากการที่พื้นที่ปลูกอะไรไม่ได้แต่เราปลูกไม้ป่าแล้วเราใช้ปุ๋ยจากการที่ทำฟาร์มหมูนะครับเอามาช่วยลงนะครับจะเห็นหลักฐานเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะเนี่ยเราจะบรรทุกปุ๋ยมาบำรุงเพื่อให้ดินมันมีสภาพดีขึ้นนะครับนี่เราปลูกตั้งแต่ลูกสาวกับลูกชายยังเล็กๆอยู่นะครับลูกสาวชื่อพาลูกชายชื่อภูมิเราก็เลยตั้งชื่อสวนป่าแห่งนี้ว่าสวนป่าพาภูมิเพราะเราคิดว่าเราไม่ได้ปลูกเพื่อที่จะตัดแต่เราปลูกเพื่อให้เป็นมรดกให้กับลูกนะครับก็เลยใช้ชื่อลูกในการเป็นเจ้าของป่าครับคือเราต้องการให้ป่าวันนี้เป็นป่าสร้างแรงบันดาลใจคิดว่าลูกสาวหรือลูกชายคงไม่มาทำป่าหรือทำไม้ในแปลงนี้นะครับเป็นป่าที่เขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ไม่เคยเห็นว่าป่ามันปลูกได้คนมาเห็นมันก็จะรู้สึกว่ามันป่าปลูกได้จริงๆนะคนที่เริ่มต้นคนที่จะมองการไกลมีไม่มากแต่คนที่มาเห็นเร็วเขาสามารถไปสร้างป่าสร้างเอ่อตามที่เจตนาของเขาได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเขาไม่เห็นบางครั้งนี่มันเหมือนกับว่าโอ้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำได้เป็นไปไม่ได้ที่จะมาปลูกป่าเป็นหน้าที่ของรัฐเท่านั้นที่จะมาปลูกไม้เราไม่มีงบประมาณนะครับจริงๆแล้วเราปลูกได้ทุกคนสามารถปลูกได้ปลูกได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ศักยภาพของเรานะครับอุปสรรคหนึ่งนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่น้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นไม้ที่เอามาลงนี่แรกๆเราไม่รู้เราปลูกไปปุ๊บพอน้ำท่วมปุ๊บมันก็ตายตัวที่ไม่ทนน้ำเราก็เลยหาไม้ที่ทนน้ำที่ทนน้ำท่วมมากที่สุดคือยางนากับตะเคียนทองอันนี้จะไม่กลัวน้ำท่วมเลยนะครับถ้าท่านมีพื้นที่ลุ่มที่น้ำท่วมบ่อยๆ2,000นี้ชอบชอบพื้นที่น้ำท่วมนะครับก็หลายเรื่องหลายอย่างเราใช้พื้นที่เป็นตัวสอนให้กับนักเรียนสอนให้กับเอ่อพวกลูกเสือที่วิทยากรเขาพาเข้ามาดูป่านะครับอย่างที่ผมบอกว่าวิทยากรที่พาเข้ามานี่ไม่ใช่มาแต่นักเรียนนะครับครูอาจารย์ที่มาด้วยก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณครูด้วยนะครับครูหลายคนก็ไปสร้างป่าก่อนจะเกษียณอายุด้วยซ้ำไปนะครับตรงนี้นะครับก็คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจนะครับว่าเราสามารถสร้างได้ด้วยมือเราได้นะครับการทำแปลงป่าหรืออะไรนี่เราไม่ต้องการคิดว่าเราต้องการทำเพื่อล่ารางวัลนะครับแต่หลังจากที่เราทำไปแล้วก็มีหลายคนเสนอให้นะครับหลายคนก็มาขอข้อมูลหลายคนก็อย่างหน่วยงานต่างๆก็พยายามที่จะมองว่ามันสามารถเป็นต้นแบบได้เราคิดว่ารางวัลนี่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องเอ่อภาคภูมิใจจนกระทั่งไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วจริงๆไม่ใช่แต่เป็นสิ่งที่มาเสริมเขาเรียกว่าเสริมความรู้สึกที่ดีเสริมในสิ่งที่มองว่าเราทำไปมีคนเห็นนะนะครับมันเป็นการย้ำในสิ่งที่มองว่าทุกคนสามารถทำได้รางวัลเป็นหน่วยงานที่เขาเห็นความดีที่เราทำนะครับก็ต้องขอบคุณทุกหน่วยงานที่มอบรางวัลให้นะครับซึ่งสิ่งที่ภาคภูมิใจหลายๆรางวัลนะครับแต่ที่ภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือได้รับพระราชทานรางวัลพระธาตุนาดูลทองคำจากสมเด็จพระเทพนะครับก็มีความภาคภูมิใจมากนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่โดยตรงกับเรื่องของธรรมชาติก็คือรางวัลลูกโลกสีเขียวนะครับเราได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวแล้วก็สามารถที่จะ
ต่อยอดให้กับเครือข่ายของเราได้ไปดำเนินการสุดท้ายมาถึงเรื่องของอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเครือข่ายก็พยายามที่จะส่งผลงานนะครับ ก็ได้รับการเชิดชูเกียรตินะครับ สดๆร้อนๆของปีนี้นะครับ ได้รับรางวัลดีเด่นทสมดีเด่นดาวรุ่งระดับชาติ 2566 นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่เสริมงานกันนะครับ เป็นภาคีเครือข่ายที่ดำเนินการไปด้วยกันทั้งภาครัฐภาคประชาชนภาคีท้องถิ่นอะไรต่างๆก็ไปด้วยกันนะครับในอดีตการดำรงชีพนี่ต้องอาศัยปัจจัยสี่แล้วปัจจัยสี่ก็เกิดจากป่าไม่ว่าอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยล้วนได้จากป่าทั้งนั้นนะครับแต่พอมาถึงปัจจุบันทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนเป็นเงินก่อนเปลี่ยนเป็นเงินแล้วถึงเอาเงินไปแลกปัจจัยสี่นี้มานะครับป่าแห่งนี้มันเกิดหลายๆเรื่องทั้งสมุนไพรทั้งอาหารนะครับทั้งไม้ฟืนไม้อะไรเราคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องเห็ดนะครับเห็ดหลายชนิดที่เป็นเห็ดป่าเห็ดธรรมชาติมันเกิดขึ้นมาตรงนี้เราคิดว่าเราไม่หวงนะครับเราเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาอาหารที่เป็นเห็ดได้นะครับทุกปีในหน้าเห็ดนี่คนจะเข้ามาเหมือนกับเรามีโรงทานโรงใหญ่ไว้สำหรับคนที่เข้ามาเอาอาหารที่เราพร้อมที่จะตั้งเป็นโรงทานนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปตั้งโรงทานในงานวัดหรือในงานอะไรต่างๆที่จัดเป็นครั้งเป็นคราวๆอันนั้นก็ดีนะครับแต่ว่าตอนนี้เราคิดว่าเราสามารถที่จะทำโรงทานที่เรียกว่าโรงทานธรรมชาติโรงทานอาหารธรรมชาติถาวรอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วเปิดโอกาสคนที่สามารถที่มีความสามารถที่จะมาหาเห็ดได้ตรงนี้ก็มาดำเนินการหาไปเลี้ยงชีพได้ในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยความยั่งยืนการที่จะเพิ่มพื้นที่ป่าเราทำเองได้เราทำในส่วนของเราในทำในเครือข่ายญาติพี่น้องถามว่าการเพิ่มพื้นที่ป่านี่จำกัดสิทธิ์อยู่ที่เราอยู่หรือเปล่าไม่ใช่เลยเราทำยังไงเขาบอกว่าเราทำได้ทำได้เองเก่งแต่ถ้าสามารถเป็นแรงบันดาลใจหรือไปชักชวนเพื่อนฝูงที่มาร่วมกันทำได้นี่ผมว่าหลายคนเก่งกว่านะครับเก่งกว่าเพราะหลายคนที่เราเห็นแรงบันดาลใจที่จากเราที่ไปเก็บข้อมูลเครือข่ายเรานี่มีแรงบันดาลใจแต่ละคนนี่หลากหลายมากแล้วเขาสามารถสร้างป่าแล้วสามารถเอาเครือข่ายนี้มาติดจิ๊กซอว์กันไปนี่พื้นที่ไม่ใช่น้อยในตำบลเมืองลิงนะครับจากประมาณ700 ไร่ตอนนี้1,000 กว่าไร่แล้วนะครับที่สามารถมาสร้างป่าในพื้นที่ของตัวเองได้นะครับจากการที่สร้างแรงบันดาลใจเหมือนจุดเทียนขึ้น1 ดอก1 เล่มการที่เขาจะมาต่อเทียนให้เราสว่างออกไปหลายๆเล่มนี่เทียนเราก็ไม่ได้ดับเทียนเราก็ไม่ได้ลดแสงแต่มันสามารถเพิ่มพื้นที่ของแสงสว่างเกี่ยวกับการสร้างป่าขึ้นได้นะครับตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจส่วนหนึ่งที่เราสามารถสร้างเครือข่ายตำบลเมืองลิงให้มาเห็นว่าความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาตินี่มันเป็นเรื่องที่หลายคนจะต้องเป็นเจ้าของนะครับไม่ใช่ปล่อยให้คนใดคนหนึ่งหรือให้เป็นหน้าที่ของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ป่าไม้เป็นเจ้าของไม่ใช่เลยนะครับทุกคนเป็นเจ้าของได้หมดนะครับเราจะต้องลดโลกเดือดให้ได้เนี่ยแปลงนี้ขนาดตานี่ลูกสาวนี่บอกว่าตาตายเมื่อไหร่จะรื้อป่าทันทีจะปลูกยางพาราแต่พอตอนนี้ยางพาราราคาตกตรงนี้แล้วบอกว่าอุ้ยต้นไม้ต้นแดงต้นอะไรแต่ก่อนเล็กๆต้นที่มันโตเขาบอกว่าโชคดีที่สุดเลยที่ตาอนุรักษ์ไว้ให้ตาก็ยังอยู่ลูกสาวเปลี่ยนใจแล้วจากการที่จะรื้อป่าเนี่ยเป็นการดูแลป่าต่อเลยนะครับนี่หลายคนนะครับตอนนี้
แปลงปลูกป่าแปลงนี้เป็นแปลงแรกที่เราได้ดำเนินการปลูกนะครับเพราะว่าช่วงนั้นแปลงนี้ปลูกเมื่อปี2537เนื่องจากรัฐบาลให้โอกาสประชาชนได้ปลูกป่านะครับตามกฎหมายสวนป่าซึ่งประกาศเมื่อปี2535นะครับเราได้รับข่าวเราก็เลยได้เตรียมแปลงตั้งแต่ปี2536แล้วได้มาปลูกในปี2537นะครับซึ่งตอนนั้นเราก็อาศัยพี่น้องที่อยู่รอบข้างแปลงนี่แหละมาช่วยกันปลูกนะครับ โดยโดยเป็นการจ้างรายวันนะครับซึ่งเขาก็ปลูกไปเขาก็หัวเราะไปนะครับคนที่ปลูกด้วยเขาบอกว่าไม่มีอะไรทำแล้วเหรอทำไมต้องมาปลูกป่านะครับเพราะว่าป่าซึ่งปีนั้นน่ะไม่มีใครคิดว่าจะต้องมาปลูกป่าเพราะว่าป่านี่มองไปตรงไหนมันก็มีต้นไม้พอที่จะสร้างบ้านได้หมดในปี2537แต่เราถือว่าเป็นโอกาสนะครับที่รัฐบาลให้ประชาชนได้ปลูกพอปลูกไปปุ๊บเห็นว่าไม้สักไม้สะเดามันงามเกิดงามนะครับจากที่เห็นเนี่ยอย่างไม้สักมันขึ้นดีมากนะครับก็เลยคิดว่าเราจะต้องปลูกในแปลงต่อไปอีกนะครับมันจึงเป็นแปลงที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราได้ปลูกป่าต่อนะครับพอปลูกไปในระยะหนึ่งนะครับได้ประสานงานแล้วก็ได้ร่วมงานกับเอ่อ วรรณศาสตร์ชุมชนเพื่อคนกับป่าหรือ RECOP นะครับมันมีปัญหาอยู่ว่ากฎหมายสวนป่าเนี่ยเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงการปลูกป่าและทำไม้อย่างถูกต้องแต่กระบวนการจริงๆมันใช่หรือเปล่านะครับทาง RECOP เขาก็เลยต้องการพื้นที่นะครับซึ่งประเทศไทยต้องการพื้นที่อยู่3พื้นที่1ในพื้นที่โฉนด2ในพื้นที่สปก3ในพื้นที่สทกคือสิทธิทำกินนะครับปรากฏว่ามีการเสนอพื้นที่หลายพื้นที่นะครับผมก็นำเสนอแปลงนี้เนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะทำการฟิลเทสหมายถึงว่าตรวจสอบว่าขั้นตอนการทำกฎหมายสวนป่าเนี่ยมันใช่ไหมเขาให้สิทธิ์จริงไหมปรากฏว่าให้จริงๆแหละแต่ว่ากฎหมาย15ขั้นตอนตั้งแต่จดทะเบียนเริ่มเป็นสวนป่าจนกระทั่งปลูกป่าจนกระทั่งแปรรูปจนกระทั่งส่งออกใช้ไม้ได้ไม่ใช่ส่งออกหมายถึงสามารถใช้ประโยชน์จากไม้ได้เนี่ย15ขั้นตอนนะครับปี2559ของปี559นะครับเราใช้พื้นที่ตรงนี้แหละฟิลเทสขั้นตอนการใช้กฎหมายสวนป่าว่ามันใช้ได้ไหมจริงไหมเราฟิลเทสอยู่1 ปีนะครับโดยใช้โอกาสที่มีเรื่องของการทำข้อตกลงการค้าไม้กับยุโรปนะครับหรือ FLEXT คือการทำไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ถูกต้องและเป็นธรรมต้องคำว่าถูกต้องตามกฎหมายด้วยและเป็นธรรมกับผู้ใช้กฎหมายด้วยนะครับเราก็ฟิลเทสตัวนี้จนกระทั่งดำเนินการเราลงทุนสร้างซื้อเครื่องเลื่อยมาแปรรูปตัดไม้ไปแล้วก็ประสานกับป่าไม้เพื่อมาทำขั้นตอนต่างๆตามระบบระเบียบของสวนป่านะครับซึ่งเราก็ประสานงานทางทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทางสำนักงานป่าไม้จนกระทั่งเรื่องทุกเรื่องจบลงเราได้ไปนำเสนอที่ RECOP เมื่อวันที่30ธันวาคมพฤศจิกายน2539นะครับซึ่งตอนนั้นรัฐมนตรีท่านพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ได้มีโอกาสมารับฟังสิ่งที่เราไปดำเนินการมาพอดูรายละเอียดเสร็จแล้วฟังข้อเสนอเสร็จท่านสั่งให้กรมป่าไม้ไปจัดการเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายมาตรา7ในกระทรวงในกฎหมายป่าไม้2484นะครับว่าให้ไปปรับปรุง
เรื่องของไม่ให้ห่วงห้ามนะครับท่านบอกด้วยนะว่าให้เสร็จภายใน1 เดือนนะครับคือเดือนธันวามกราจะต้องมีความก้าวหน้าแล้วก็ใช้กระบวนการต่างๆล่วงหน้าไม่ใช่ล่วงหน้าคือใช้กระบวนการต่างๆจนกระทั่งเกิดความสำเร็จในเรื่องของการปรับปรุงเรื่องของการทำไม้ในที่เอกสารสิทธิ์นะครับเพราะเราได้นำเสนอเรื่องต่างๆว่ากฎหมายให้สิทธิ์ให้โอกาสประชาชนปลูกไม้ทำไม้ตามกฎหมายได้จริงแต่ระเบียบกฎต่างๆมันอยู่ที่ดุลพินิจทั้งนั้นขั้นตอนย้อนกลับไปกลับมาจากกรมป่าไม้ถึงอำเภอจากอำเภอถึงเกษตรกรย้อนไปถึงป่าไม้เขตอีกกว่าจะกลับไปกลับมาขั้นตอนมันเยอะเกินไปจนกระทั่งเป็นปัญหาอุปสรรคสำหรับคนที่ปลูกป่าสุดท้ายมีการเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีเข้าสู่สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ประกาศยกเลิกมาตรา7กกฎหมายป่าไม้2484ไม้ทุกชนิดที่เกิดในที่ของประชาชนที่มีสิทธิ์ที่มีเอกสารสิทธิ์ถือว่าไม่ใช่ไม้ผิดกฎหมายถือว่าเป็นทรัพย์ส่วนควบของเจ้าของสามารถดำเนินการใช้ประโยชน์ตัดฟันได้นะครับตรงนี้ถือว่าแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับประเทศในเรื่องของการให้สิทธิประชาชนหลายคนบอกว่าถ้าให้สิทธิ์แล้วป่าไม้จะลดลงคนปลูกป่าส่วนใหญ่นะครับจะรักต้นไม้ไม่มีหรอกครับว่าคนปลูกป่าแล้วพอได้สิทธิ์ปุ๊บจะตัดไม้ของตัวเองเพื่อให้มันเหี้ยนเตียนหมดสิ่งที่ทำให้เกิดการทำลายป่าไม้ที่เห็นมาก่อนในอดีตก็คือเรื่องของการแปลงที่ป่าเป็นที่ทำกินลำพังการตัดต้นไม้นี่ถึงไม่ทำอะไรเม็ดไม้มันหล่นลงมามันก็ขึ้นทดแทนกันได้แต่ถ้าหากว่าใช้พื้นที่นั้นไปเป็นพื้นที่เกษตรที่ทำเชิงเดี่ยวปลูกข้าวโพดปลูกปออย่างที่ผมบอกว่าปลูกปอปลูกอะไรตัวนี้มันจะไถทุกปีเม็ดไม้มันไม่สามารถขึ้นมาทดแทนได้เลยป่าไม้ของประเทศไทยลดไปเพราะการเพิ่มที่พื้นที่เกษตรกรรมมากกว่าการที่จะถูกลักลอบตัดแล้วไอ้ที่มันหายไปก็คือการสัมปทานถ้าไม่เกิดการสัมปทานชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปิดป่าได้หรอกครับนะครับขอบคุณรัฐบาลที่ปิดสัมปทานนะครับมันทำให้ป่ายังเหลืออยู่นะครับส่วนการเพิ่มพื้นที่ป่าตามข้อตกลงกับประชาชาติเนี่ยลำพังภาครัฐอย่างเดียวนี่ทำไม่ครบ40%ของประเทศไทยนะครับต้องมาเพิ่มในพื้นที่ของภาคประชาชนการจะเพิ่มได้ก็ต้องทำป่าครอบครัวครับจะเป็นจิ๊กซอว์ทำให้เกิดพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยนะครับให้มันใกล้ความจริงเข้าไปเรื่อยๆโดยความร่วมมือของภาคประชาชนตอนนี้มาดูแปลงที่เมื่อปี60เป็นฐานบ่มเพาะคนกล้าคืนถิ่นนะครับซึ่งเป็นโครงการของท่านดร.เกริกมีมุขจิตกับหลายๆท่านที่เป็นส่วนราชการนะครับเพื่อที่จะเอ่อให้คนกล้าที่ต้องการที่มายึดอาชีพเกษตรกรมาลองฝึกก่อนนะครับก็ใช้เป็นพื้นที่ตอนนั้นมีคนกล้าเข้ามาอยู่12คนมาทั้งหมด14คนน่ะเหลือแต่กลับไป2ที่อยู่ในแปลงแล้วก็ขับเคลื่อนงานจนเสร็จสิ้นโครงการอยู่12คนนะครับซึ่งคนกล้าคืนถิ่นหลายคนก็ไปเป็นเกษตรกรที่มีความมั่นคงนะครับสามารถเดินตามลักษณะของเกษตรกรที่ดีเป็นสมาร์ทฟาร์มเมอร์ได้นะครับแต่หลายคนก็กลับไปในฐานอาชีพเดิมนะครับที่ตนเองถนัดกว่าซึ่งมองว่าอาชีพของเอ่อการทำเกษตรนี่ไม่ใช่แนวของเขานะครับเป็นการให้ทดลองมาทำนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็ซัปพอร์ตให้เขาโดยคนที่มาเนี่ยเราซัปพอร์ตให้คนละ100 บาทต่อวันเพื่อเป็นค่าอาหาร
นะครับ แล้วเขาทำอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่แปลง เพราะตอนนั้นยังไม่มี มันเป็นพื้นที่ว่างๆเตียนๆเลยนะครับ ให้เขาออกแบบนะครับ เขาก็ไปตัดไม้ ตัดไม้ที่อยู่ในสวนป่าที่สางขยายระยะนะครับ เป็นไม้สะเดามาสร้างบ้าน เสร็จแล้วก็มาสร้างโรงเลี้ยงไก่สร้าง แล้วก็ออกแบบเรื่องปลูกผลไม้ แล้วก็มาทำเรื่องของการปลูกป่าด้วยนะครับ จะให้คนกล้าทีมคนกล้าคนนี้มาปลูกป่าตัวนี้ โดยให้เขาตีแปลง ตีเส้นระยะกะระยะอะไรต่างๆนะครับ แล้วให้เขาช่วยกันปลูกนะครับ ก็แปลงนี้จะปลูกไม้7ชนิด เพื่อให้ดูว่าแต่ละชนิดนี้มีการเจริญเติบโตอย่างไร แต่ใน7ชนิดนี้มีไผ่กิมซุงอยู่ด้วย เพราะเราจะได้ตอบโจทย์ว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไร ถึงหน้าแล้งมันก็จะไม่มีหน่อ แต่ถ้าหน้าฝนขึ้นมานี่ มีฝนลงมานี่ หน่อไม้นี่ไม่ต่ำกว่ากอละ100หน่อ ตอบโจทย์เรื่องของการปลูกป่าแล้วจะกินอะไรได้ดีมากนะครับ แล้วตรงนี้แปลงพวกนี้ก็จะปลูกทั้งตะเคียนทอง อ่า ประดู่ พะยุง ยางนา แดง ครับแปลงนี้จะปลูกหลายชนิดเป็นแถวนะครับ แต่ไม่ปลูกสลับไปสลับมานะครับ ปลูกเป็นแถวเลยนะครับ เพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้ว่าการปลูกจะต้องปลูกเรือนยอดยังไงนะครับ ปี60เราก็ปลูกเป็นแถวเลย อย่างนี้เป็นตะเคียนทองนะครับ ตะเคียนทองแถวหนึ่ง อย่างนี้เป็นพะยุงทั้งแถวเลย อันนั้นก็ยางนาเป็นแถว แดงก็เป็นแถวนะครับ สักก็เป็นแถว ตะเคียนทองก็เป็นแถวนะครับ 7ชนิดปลูกผสมผสานกันอยู่ที่นี่นะครับ แต่ถ้าดูลายตัดอย่างงี้มันก็จะผสมผสานกันแต่ละอย่าง แต่ถ้าเป็นแนวยาวตัวนี้มันก็จะเป็นแนวเดียวกันนะครับ มันอยู่ที่เจ้าของว่าจะปลูกยังไงนะครับ ไม่ผิดไม่ถูกนะครับ ซึ่งต่อไปก็เราก็จะตัดสางขยายระยะ หรือตัดไปใช้ตามเนื้อไม้ที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกป่านี่ ถ้าจะปลูกให้ได้ดี ต้องปลูกที่ใจก่อน ต้องปลูกในใจให้ได้ ถ้าเราปลูกในใจไม่ได้ มันจะไม่ไปขึ้นในที่ดินของตัวเองเลยนะครับ ถ้าเราปฏิเสธเรื่องการปลูกป่า ก่อนหน้านั้น จะมีข้อจำกัดว่าปลูกทำไม ปลูกแล้วตำรวจจับ ตอนนี้ยกเลิกมาตรา7แล้ว ปลดล็อกไม้ห่วงห้าม มีโจทย์มาอีกว่าปลูกแล้วจะกินอะไร ที่นี่จะตอบโจทย์ว่าปลูกแล้วก็จะกินหน่อไม้ทั้งปีตรงนี้แหละ ตอนนี้ผมยังกินหน่อไม้ไม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าผมต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ กินได้ทั้งปีนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนให้หันมาปลูกป่านะครับ อย่างน้อยๆลดโลกเดือดนะครับ ตอนนี้เมืองไทย หรือโลกเรานี่อุณหภูมิจะต้องคุมไม่ให้เกิน1องศาให้ได้ ไม่งั้นโลกเดือดแน่ๆขอบคุณครับ